ในนมแม่มันจะมีน้ำอยู่แล้ว 88% นั้น6 เดือนแรกเนี่ยเราจะให้เด็กกินนมแม่อย่างเดียวไม่ให้กินน้ำเลยเพราะในนมแม่ก็มีน้ำเพียงพออยู่แล้วช่วง1 เดือนเนี่ยกระเพาะแค่ขนาดเท่าแบบไข่1 ฟองเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยถ้ากินน้ำเข้าไปมันก็จะกินที่กระเพาะก็ทำให้เด็กกินนมและข้าวได้น้อยลงอาจจะมีปัญหาทำให้เกลือในเลือดต่ำแล้วก็ป่วยเป็นโรคได้ด้วยแต่ก็จะมีคำถามว่าแล้วกินนมผสมล่ะต้องกินน้ำตามหรือเปล่าจริงๆก็เหมือนกันเลยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกินน้ำตามเนื่องจากในนมผสมก็จะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ชงน้ำเยอะอยู่แล้วถูกไหมคะประมาณ 50% กับนมเลยแหละเพราะฉะนั้นน้ำเยอะอยู่แล้วก็คงไม่มีความจำเป็นต้องกินน้ำตามเลยแต่เมื่อไหร่ที่กินอาหารตามวัยแล้วอย่างเช่น5 เดือนขึ้นไป6 เดือนขึ้นไปเนี่ยอันนี้กินน้ำตามได้ไม่มีปัญหาปัสสาวะมาเช็ดนี่ยิ่งไม่แนะนำเลยค่ะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโดยเฉพาะเอาเด็กอายุไม่กี่วันไปกวาดลิ้นเนี่ยเคยเจอเลยว่าเด็กมีภาวะหยุดหายใจแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดอันตรายค่อนข้างจะถึงชีวิตเลยแล้วรสชาติก็ไม่ดีอาจจะทำให้แบบขมลิ้นแล้วก็ยิ่งไม่ยอมกินนมใหญ่เลยนั่นก็คือห้ามทำอะค่ะใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำต้มสุกแล้วก็เช็ดเบาๆบริเวณเหงือกกระพุ้งแก้มลิ้นเพดานปากเพื่อป้องกันเรื่องคราบน้ำนมหรือว่าเชื้อราในช่องปากคุณพ่อคุณแม่สังเกตว่าเริ่มดูลักษณะค่อนข้างหนาเป็นปุยสีขาวหรือว่ามีรอยพื้นแดงๆชัดขึ้นนะคะอันนั้นอาจจะเป็นอาการเตือนของเชื้อราในช่องปากโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าลูกมีอาการดูดนมแล้วร้องนะคะอาจจะเป็นอาการเจ็บได้ถ้าเป็นฉะนั้นต้องรีบไปปรึกษากุมารแพทย์เพื่อรับยาในการรักษาเชื้อราด้วยนะคะเราไม่แนะนำให้เด็กนอนคว่ำด้วยซ้ำในเด็กทารกแรกเกิดเนื่องจากว่าเขาอาจจะมีหน้าจมที่นอนค่ะแล้วก็อาจจะหยุดหายใจจากเรื่องการนอนคว่ำได้ถ้ากลัวลูกหัวจะไม่ทุยจริงๆเนี่ยอยากจะจับเขานอนคว่ำก็ต้องนอนคว่ำในที่ที่มีผู้ใหญ่ดูตลอดเวลานะคะแล้วผู้ใหญ่ที่ดูเนี่ยตื่นด้วยนะไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่ก็หลับไปพร้อมกับเด็กพ้น3 เดือนไปแล้วเด็กเขาเริ่มกล้ามเนื้อคอแข็งขึ้นอาจจะจับนอนคว่ำได้บ้างเป็นครั้งคราวค่ะตอนอยู่ในท้องแม่ลูกก็จะต้องงอแขนงอขาเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดแต่พอคลอดออกมาเนี่ยเด็กก็อาจจะดูขาโก่งบ้างเล็กน้อยซึ่งเป็นภาวะธรรมชาติของตัวเด็กอยู่แล้วที่จะดูขาโก่งในช่วง2 ปีแรกจากนั้นพอเขายืนเขาเดินเนี่ยกระดูกกับกล้ามเนื้อมันจะยืดเหยียดไปเองเด็กก็จะขาตรงในที่สุดประมาณสัก2-3 ขวบจะให้เกิดมาแล้วตรงเป็นนางสาวไทยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ไม่มีเด็กคนไหนเขาเป็นกันแต่ถ้าอายุ3 ขวบแล้วยังขาโก่งอยู่อันนี้อาจจะเป็นโรคได้ก็แนะนำให้มาตรวจนะคะที่อยากเตือนอีกเรื่องหนึ่งคือการใช้รถหัดเดินที่บางครั้งเนี่ยจะมีการใช้รถหัดเดินตั้งแต่อายุประมาณสัก 6-7 เดือนซึ่งเด็กยังเดินไม่ได้จริงๆแนะนำว่าไม่ควรให้ใช้เพราะว่าอันตรายอาจจะเกิดขึ้นได้มากกว่าที่เราคิดไว้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุจากล้อรถที่มีหรือว่าการเดินที่อาจจะทำให้เดินผิดปกติได้ถ้าเป็นรถหัดเดินเนี่ยบางครั้งเด็กอาจจะเดินด้วยปลายเท้าเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าไม่ควรใช้ตั้งแต่ตอน 6-7 เดือนปลอดภัยสุดค่ะก็ยังไม่ได้มีรูปแบบของงานวิจัยที่รองรับชัดเจนว่ามีผลประโยชน์อย่างน่าเชื่อถือนะคะมีการค้นพบว่ามีสารแอนโทไซยานินที่อาจจะช่วยได้นะคะก็ยังคงเป็นเพียงแค่คำแนะนำในระดับว่าอาจจะมีประโยชน์นะคะลูกหมอก็ทำนะคะ แต่ถามว่าตัวอัญชันเองเนี่ยเขียนคิ้วเนี่ยอันนี้ไม่ห้ามค่ะยกเว้นว่าถ้าเอามาเขียนปุ๊บ 3-4 วันแล้วเกิดผื่นแดงตรงบริเวณที่เขียนอันนี้แสดงว่าอาจจะเกิดจากการแพ้ก็ควรจะหยุดใช้ค่ะแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเขียนไปแล้วไม่มีปัญหาอย่างเช่นไม่เกิดผื่นแดงอันนี้ไม่มีปัญหาสามารถใช้ได้ก็ห้ามเด็ดขาดเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เล็มพวกกรรไกรเนี่ยไปโดนตากระจกตาเป็นแผลและตาบอดได้ไม่คุ้มกับการที่ขดตายาวเลยความยาวมันจะยาวไปถึงระดับตามที่พันธุกรรมกำหนดแล้วก็ขึ้นกับเชื้อชาติด้วยเด็กก็คงจะไม่ได้อยู่นิ่งให้เราตัดได้ง่ายๆอันตรายด้วยไอ
อันนี้ก็ไม่ใช่ความคิดที่ถูกเหมือนกันถ้าเด็กไม่พูดหันกลับไปดูตัวเองว่ายื่นโซเชียลให้เด็กมากเกินไปหรือเปล่าอย่างเช่นให้เด็กเล่นโทรศัพท์หรือเด็กเล่น iPad ดูทีวีอันนี้ไม่ให้เลยค่ะอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งมากๆในปัจจุบันที่เราเจอเยอะว่าทำให้เด็กไม่พูดเพราะว่าทำให้เขาสื่อสารทางเดียวและไม่มีการโต้ตอบสื่อพวกนี้มันจะพูดเร็วมันจะไม่เหมือนกับที่เราสนทนากันพ่อแม่ลูกก็ทำให้เด็กจับคำไม่ได้แล้วเด็กก็พูดช้าแล้วก็สมาธิสั้นด้วยเพราะว่าภาพบนจอเนี่ยมันจะเปลี่ยนเร็วความจริงแล้วหลักการเนี่ย2 ปีแรกเราไม่ให้เด็กอยู่กับพวกสื่อเหล่านี้เลยด้วยซ้ำไปอย่าเสียเวลาไปจับกบเลยพามาตรวจที่โรงพยาบาลน่าจะดีกว่าค่ะจริงแล้วไม่ได้ทำให้เกิดอาการท้องอืดแต่อย่างใดนะคะเป็นการช่วยนวดกระตุ้นสัมผัสกระตุ้นเซนซอรี่ด้วยอีกต่างหากแล้วก็ทำให้ลูกน้อยอารมณ์ดีสามารถทำได้ค่ะไม่ได้มีผลอันตรายแต่อย่างใดจริงๆในเด็กทารกนะคะโดยเฉพาะ 3-4 เดือนแรกเนี่ยอาการท้องอืดส่วนใหญ่จะเป็นจากการกินนมการย่อยนมนะคะก็ทำได้ตั้งแต่การจัดท่าช่วยจับโยกเลอบ่อยๆนะคะหรือการนวดหน้าท้องหลังจากจับเลอไปแล้วก็ใช้ได้ค่ะเราย้ำว่า6 เดือนแรกเนี่ยห้ามเด็กกินอาหารอย่างอื่นเลยนอกจากนมสำหรับทารกเท่านั้นซึ่งก็คือนมแม่หรือไม่ถ้าไม่ได้กินนมแม่ก็เป็นนมผสมสำหรับทารกเท่านั้นถ้ากินกล้วยหรือว่าอาหารอย่างอื่นเนี่ยก่อนอายุ6 เดือนก็จะมีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดภาวะลำไส้อุดตันได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเด็กยังเล็กอยู่น้ำย่อยเนี่ยยังทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนกับผู้ใหญ่ยังไม่สามารถจะย่อยอาหารอย่างอื่นนอกจากนมได้ยิ่งแต่ก่อนเนี่ยคุณย่าคุณยายชอบป้อนกล้วยให้เด็กตั้งแต่อายุเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้มีปัญหาลำไส้อุดตันและบางคนเนี่ยต้องไปผ่าด้วยพอผ่าก็จะเห็นชิ้นกล้วยออกมาเลยอ่ะที่ย่ายายให้กินดังนั้นก็คือถ้าช่วง6 เดือนแรกอ่ะไม่แนะนำให้กินอาหารอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากนมแม่หรือว่านมผสมสำหรับทารกโดยเฉพาะค่ะพอดีต้องออกตัวก่อนว่าหมอเป็นหมอโรคภูมิแพ้นะคะปกติเนี่ยเราคงจะต้องแนะนำในการป้องกันภาวะเกิดภูมิแพ้เพราะว่าเราเจอเด็กแพ้อาหารเยอะขึ้นในปัจจุบันดังนั้นเนี่ยปกติเราแนะนำให้เด็กเนี่ยกินอาหารเสริมที่อายุ6 เดือนแต่ว่าในเรื่องของภูมิแพ้เองเนี่ยเราแนะนำให้เด็กกินที่อายุ 4-6 เดือนเพื่อให้ภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยรู้จักกับอาหารแล้วก็ทำให้เด็กสามารถชนะการแพ้อาหารนั้นได้ปกติหมอใช้กินที่ประมาณ5 เดือนโดยที่ค่อยๆกินอาหารที่แพ้น้อยก่อนกล้วยก็อยู่ในนี้ค่ะแต่ว่าเวลาที่ให้เริ่มกินเนี่ยคงเริ่มกินเป็นข้าวบดผสมกับผักต่างๆก่อนกินข้าวก็พักกระเช้าประมาณสัก 2-3 วันเด็กไม่มีปัญหาอะไรสบายดีก็เปลี่ยนไปกินผักใบเขียวอย่างเช่นผักบุ้งตำลึงตามความเชื่อโบราณได้เลยอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามีประโยชน์ทั้งหมดหลังจากครบไป2 อาทิตย์ค่อยกินเป็นผักที่มีสีส้มอย่างเช่นฟักทองกินแครอทแล้วอาทิตย์ที่4ก็กินกล้วยค่ะเพราะว่ากล้วยก็ยังเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์แต่คงไม่แนะนำให้กินก่อนอายุหน้านี้อย่างเช่น3 เดือนเพราะว่าลำไส้เด็กยังไม่มีน้ำย่อยเอาไว้ย่อยอาหารประเภทกล้วยนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะอุดตันของลำไส้ได้